ความแรงของน้ำนะคะนี่ได้ก็อันนี้เด็กๆมีความเร็วเลยนะคะน้ำแรงมากเลยนะคะเราอยู่ที่ไหนกันครับเดี๋ยวตกสยบน้อยโอ้น้ำเยอะมากเลยครับไปดูนะครับยอดน้ำตกลงมานะครับไหลลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วดูบรรยากาศลมแรงมากเลยครับคนก็ไม่น้อยเลยนะครับจีบลงไปแล้วนะครับว่ายน้ำเป็นด้วยนะครับโอ้ว่ายไปแล้วสนุกไหมคะสนุกไหมคะน้องเพื่อนค่ะทำตามพายุสิเก่งใจเลยฮะเดี๋ยวเลือกตกขาดมาแล้วครับเลือกตกขาดมาแล้วจิบกำลังจะขึ้นไปที่หน้าผานะคะเขาจะไปกระโดดลงมานะคะเดี๋ยวเราดูนะคะภารกิจของพี่จิบจะสำเร็จหรือเปล่านะคะเดี๋ยวน้องคุณตาจะรออยู่ข้างล่างใช่ไหมคะเย็นไหมคะเย็นค่ะจิบเองจะเดินไปแล้วแล้วเป็นไงคะไปอีกไหมไปอีกไหมไปคนเดียวได้ไหมแฟนกับพี่เขาอ่ะโดดคนเดียวได้ไหมว่าได้นะคะพี่วุฒิกำลังจะกระโดดอีกรอบค่ะทุกคนคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวท้าต่อไปสนุกแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องพี่กิ๊บตังแฟมิลี่ด้วยนะคะบ๊ายบายเราก็เล่นเสร็จนะครับเดินทางกลับกันดีกว่าเล่นเสร็จอิ่มต่อเลยนะครับโอ้โหกินอะไรครับกินอะไรครับบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับคุณยาย